ใจสงบโลกก็สงบสวัสดีทุกท่านวันนี้อยากชวนทุกคนมาพิจารณาธรรมะง่ายๆแต่ลึกซึ้งมากในหัวข้อที่ว่าใจสงบโลกก็สงบหลายคนอาจสงสัยว่าโลกทุกวันนี้วุ่นวายขนาดนี้ปัญหามากมายขนาดนี้เราจะทำให้โลกสงบได้อย่างไรพระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นความจริงอย่างหนึ่งว่าโลกที่เรารับรู้ไม่ได้อยู่ข้างนอกทั้งหมดแต่อยู่ที่ใจของเราด้วยเมื่อใจฟุ้งซ่านโลกก็ดูวุ่นวายเมื่อใจเราร้อนคนรอบตัวก็ดูไม่น่าคบเมื่อใจเราเต็มไปด้วยความกังวลงานก็กลายเป็นภาระหนักแต่ในทางกลับกันเมื่อใจสงบโลกใบเดิมกลับดูเบาลงอย่างน่าประหลาดใจฟุ้งซ่านคือรากของความวุ่นวายพระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้จิตที่ไม่ได้ฝึกจะไหลไปตามอารมณ์คิดไม่หยุดกังวลเรื่องอดีตบ้างอนาคตบ้างโกรธง่ายน้อยใจง่ายคาดหวังมากแล้วก็ทุกข์มากลองสังเกตดูให้ดีปัญหาความสัมพันธ์หลายอย่างไม่ได้เกิดจากคำพูดของคนอื่นแต่เกิดจากการตีความในใจของเรางานที่เคยทำได้พอใจไม่สงบกลับรู้สึกหนักเหนื่อยและท้อนี่แสดงให้เห็นว่าต้นเหตุไม่ใช่โลกภายนอกแต่คือใจที่ยังไม่นิ่งใจสงบไม่ใช่หนีโลกแต่คืออยู่กับโลกอย่างรู้เท่าทันหลายคนเข้าใจผิดว่าการทำใจสงบคือการหนีปัญหาหนีงานหนีคนหนีความรับผิดชอบแต่ในพุทธศาสนาใจสงบคือใจที่มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเองพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องสติคือการรู้ตัวในปัจจุบันรู้ว่ากำลังคิดรู้ว่ากำลังโกรธรู้ว่ากำลังกังวลแต่ไม่ถูกอารมณ์นั้นลากไปเมื่อมีสติรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันณขณะได้อารมณ์ก็ไม่ครอบงำคำพูดก็ไม่ทำร้ายการกระทำก็ไม่ผิดพลาดเมื่อใจสงบความสัมพันธ์ก็ราบรื่นลองนึกภาพง่ายๆถ้าใจเราสงบเราจะฟังคนอื่นมากขึ้นไม่รีบโต้ไม่รีบตัดสินความเมตตาจะเกิดขึ้นเองเพราะใจไม่ถูกไฟของอารมณ์เผาอยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดฝึกจิตได้ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงคนที่ชนะใจตนเองได้จะไม่แพ้คนอื่นง่ายๆความสัมพันธ์จึงค่อยๆดีขึ้นโดยไม่ต้องบังคับใครเลยเมื่อใจสงบงานก็ไหลลื่นงานที่เคยติดขัดหลายครั้งไม่ใช่เพราะงานยากแต่เพราะใจเราเครียดและเร่งเกินไปเมื่อใจสงบสมาธิเกิดปัญญาเกิดเรามองเห็นทางออกที่เคยไม่เห็นพระพุทธเจ้าทรงเน้นว่าสมาธิคือฐานของปัญญาใจที่นิ่งจะคิดอย่างเป็นระบบตัดสินใจได้แม่นยำและทำงานด้วยความสุขมากขึ้นวิธีฝึกใจให้สงบแบบที่ทำได้จริงไม่จำเป็นต้องรอให้มีเวลาว่างมากเริ่มจากสิ่งเล็กๆเช่นหายใจเข้าลึกๆรู้ว่ากำลังหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่ากำลังหายใจออกทำวันละไม่กี่นาทีแต่ทำสม่ำเสมอระหว่างวันรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นไม่ต้องห้ามไม่ต้องกดแค่รู้อย่างที่มันเป็นนี่คือการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงไม่เชื่อเพราะฟังแต่รู้ด้วยตนเองจากการลงมือทำเป้าหมายไม่ใช่แค่สงบชั่วคราวแต่คืออิสระทางใจเมื่อฝึกไปเรื่อยๆใจจะไม่หวั่นไหวง่ายโลกจะยังวุ่นวายเหมือนเดิมแต่ใจเราจะไม่วุ่นวายไปกับโลกแล้ววันหนึ่งเราจะเข้าใจด้วยตนเองว่าโลกไม่ได้เปลี่ยนไปแต่ใจเราต่างหากที่เปลี่ยนขอฝากไว้ว่าถ้าอยากให้โลกสงบอย่าเพิ่งเริ่มที่การเปลี่ยนคนอื่นให้เริ่มที่การดูแลใจของเราเองเพราะเมื่อใจสงบโลกก็สงบใจเป็นสุขโลกก็เบาตามขอให้ทุกท่านค่อยๆฝึกค่อยๆรู้และเดินไปสู่เป้าหมายแห่งความสงบอย่างมั่นคงเจริญในธรรมครับสาธุ